ดีครับวันนี้มาเขาเวทอีกแล้วครับวันนี้บรรยากาศย่ำเช้าฝนตกลิ้นนะครับเพราะว่าพายุเขาแต่วันที่วันที่27กันยาครับฝากไว้เด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับภาษาอังกฤษมีกับเก่งนะครับฝากไว้ในเด้อนะครับฝนตกคอยขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็คอยไปคอยมานะครับรถใหญ่ก็คอยไปคอยมานะครับวันนี้ฝนตกนะครับที่สถานที่ข้าราชการนะครับสวัสดีครับ